แบบว่าถ้าเป็นสถานีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ารู้สึกว่ามันจะราคามันก็จะค่อนข้างที่สูงอะครับผมว่าค่อนข้างจะสูงไปสักนิดนึงสำหรับคนทำงานถ้านั่งแบบไกลเลยก็แพงนะคะ จริงๆถ้านั่งรถเมล์ถูกกว่าเยอะมากค่ะถ้าเป็นรอบเนี่ยต่อวันเนี่ยแพงเพราะผมใช้รถไฟฟ้าทั้งวันผมคิดว่ายังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างบางที่นะครับถ้าเกิดมันใกล้มากๆครับก็มีราคาที่แบบเท่ากับระยะที่ไกลออกไปอีกเราไปใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะก็อยากให้แบบลดค่าใช้จ่ายลงมาเพราะว่าค่าเดินทางนี้มันแพงเกินไปค่ะโครงข่ายขนส่งมวลชนระบบรถไฟฟ้าในประเทศไทยเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2542 รถไฟในเมืองบ้านเราก็มี 2 ระบบด้วยกัน ก็คือรถไฟลอยฟ้า ซึ่งกรุงเทพก็ได้อนุมัติสัมปทานการก่อสร้างและจัดการเดินรถให้กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพที่เราเรียกกันสั้นๆคือ BTS ปัจจุบันก็รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 700,000 คนต่อวันอีกหนึ่งระบบคือ MRT หรือรถไฟฟ้ามหานครที่คนทั่วไปเรียกติดปากกันว่ารถไฟฟ้าใต้ดินดำเนินการโดยรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยปัจจุบันรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 300,000 คนต่อวันด้วยระยะเส้นทางการเดินรถไฟฟ้ากว่า 168 กิโลเมตรและมีสถานีให้บริการมากถึง 126 สถานีแต่ทำไมการจราจรในกรุงเทพยังคงติดขัดแต่ก็ยังเห็นว่ามีรถติดอยู่บ้างเพราะว่าปัญหาหลักที่คนใช้รถไฟฟ้าน้อยในบางเส้นทางก็คือค่าโดยสารแพงผมไม่อยากให้ค่าโดยสารถูกลงแต่เราต้องดูว่าถ้าค่าโดยสารถูกลงได้นั้นรัฐบาลต้องลงทุนเองทั้งหมด 100% ซึ่งเป็นภาระหนักของรัฐบาลที่จะทำอย่างนั้นณขณะนี้เรามีรถไฟฟ้าใช้ที่สมุทรปราการคูคตบางใหญ่บางแคแล้วถ้ารัฐต้องลงทุนเองทั้งหมดเนี่ยคนชานเมืองคงยังไม่มีรถไฟฟ้าใช้อยู่เพราะฉะนั้นรัฐถึงให้เอกชนมาร่วมลงทุนด้วยอย่างรถไฟฟ้า BTS นั้นเป็นการลงทุนทั้งหมดโดย BTS 100% เต็มและเวลานั้นเนี่ยลงทุนประมาณ 53,000 ล้านบาทซึ่งถือว่าถูกมากวันแรกที่เปิดให้บริการนั้นมีผู้โดยสารประมาณ 150,000 คนต่ำกว่าที่คาดการไว้มากพยายามต่อสู้มาหลายปีผู้โดยสารก็กระเตื้องขึ้นมาดีขึ้นมาครับเวลานี้ผู้โดยสารในช่วงภาวะปกติก็ประมาณ 700,000-800,000 คนต่อวันอย่าง BTS ค่าโดยสารตั้งแต่ 16 บาทถึง 4 บาทบางคนก็บอกว่าแพงแล้วเวลาต่อขยายไปรอบนอกเนี่ยอาจจะเพิ่มสูงถึง 158 บาทถ้าไม่มีการขยายสัมปทานให้ BTS เพราะฉะนั้นกทมซึ่งดูแล BTS อยู่ก็ต้องการขยายสัมปทานให้ BTS ค่าโดยสารจะเหลือประมาณ 15 บาทถึง 65 บาทและอีกอย่างหนึ่งระบบเชื่อมต่อเนี่ยต้องเหมาะสมต้องดีด้วยนะรถไฟฟ้าอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหารถติดได้ต้องมีระบบต่อเชื่อมที่ดีด้วยก็คือรถเมล์พยายามเชื่อมต่อแหล่งที่อยู่อาศัยกับแหล่งทำงานได้ที่เปิดให้บริการก็เหลืออีกหลายร้อยกิโลเมตรแต่ใน 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 300 กิโลเมตรก็มากกว่า 50% ของแผนทั้งหมดถามว่านานไหมก็อีกนานครับว่าต้องใช้เงินมากนะฮะที่ผ่านมานั้นที่สามารถทำได้เร็วในช่วงนี้เพราะว่าหลายรัฐบาลช่วยกันทำมาช่วยกันศึกษาออกแบบเวรคืนมาพอมาถึงรัฐบาลนี้ก็สามารถลงมือก่อสร้างได้ทันทีเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาทางกทมได้รับนโยบายจากรัฐบาลให้พิจารณาทบทวนอัตราค่าโดยสารเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 40 บาทไม่เกิน40 บาทเลยจะเหมาะสมจากคนจะใช้ได้มากแต่ก็เป็นภาระที่ว่ารัฐต้องใส่เงินเข้ามาช่วยมากขึ้นรัฐทำได้ไหมเวลาเราประมูลเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เวลาสัมปทานเอกชนวัน25 ปีถึง 30 ปีขยายเป็น 40 ปีได้ไหมเพราะเราไม่มีเงินเราก็จ่ายเวลาแทนเงินไปตรงนี้อาจจะทำให้ค่าโดยสารถูกลงได้นะครับอย่างกรณีของรถไฟสายสีเขียวเวลานี้จะสิ้นสุดเวลาสัมปทาน 2172 หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่รอให้สิ้นสุดเวลาสัมปทานก่อนแล้วเปิดประมูลใหม่เพราะเปิดประมูลใหม่เนี่ยอาจจะทำให้ค่าโดยสารถูกลงเพราะมีอำนาจต่อรองมากกว่านะครับเราสามารถเขียนค่าโดยสารมาใน TOR ได้ว่าควรจะให้ค่าโดยสารไม่เกินเท่าไหร่อย่างนี้แต่ว่าตั้งแต่ช่วงนี้เรามีหนี้ต้องจ่ายอยู่ประมาณ 120,000 ล้านบาทตรงนี้จะเอาเงินที่ไหนมาถ้ารัฐบาลช่วยกทมดิจ่ายหนี้แทนกทมและรอไปจนถึง 2172 ก็ไม่ต้องขยายเวลาให้ BTS ไปเปิดประมูลใหม่ได้เปิดประมูลใหม่ในก่อนถึงปี 2572 ก็อาจจะทำให้ค่าโดยสารถูกลงได้
เพราะเราไม่มีภาระหนี้เลย กรุงเทพกับรถไฟฟ้าเป็นความเชื่อมโยงในเรื่องของวิถีชีวิตที่แยกจะตัดขาดจากกันไปได้ ดังนั้นการเอื้ออำนวยให้คนกรุงเทพสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยสะดวกสบายและไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพจึงกลายเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่ภาครัฐจะต้องตอบสนองอย่างจริงใจเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าให้มีความเท่าเทียมกันทั้งในเรื่องของการให้บริการและสวัสดิการที่พวกเขาควรจะได้รับ